สงครามกลางเมืองและการแย่งชิงอำนาจในราชสำนักมักเป็นเรื่องที่พบเห็นได้ทั่วไปในประวัติศาสตร์แต่น้อยครั้งที่จะมีความซับซ้อนและโหดร้ายเท่ากับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในราชวงศ์ทอเลมีแห่งอียิปต์โบราณเมื่อความขัดแย้งระหว่าง3พี่น้องทอเลมีที่6พระนางคลีโอพัตราที่2และทอเลมีที่8หรือฟิสคอนได้นำพาประเทศเข้าสู่วังวนแห่งการนองเลือดและโศกนาฏกรรมการต่อสู้เพื่อแย่งชิงบัลลังก์ครั้งนี้ไม่เพียงแต่ทำลายความสัมพันธ์ในราชวงศ์แต่ยังส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของอาณาจักรอียิปต์ทั้งหมดจนกระทั่งต้องอาศัยการแทรกแซงจากมหาอำนาจอย่างโรมเพื่อรักษาเสถียรภาพของดินแดนอันอุดมสมบูรณ์แห่งนี้เอาไว้ติดตามเรื่องราวของการชิงบัลลังก์ที่นำไปสู่การฆาตกรรมอันโหดเหี้ยมและการสูญเสียครั้งใหญ่ในสงครามกลางเมืองโศกนาฏกรรมราชวงศ์ความขัดแย้งสามเศร้าที่เปลี่ยนอียิปต์1. สาเหตุและจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งเมืองอเล็กซานเดรียเมืองท่าสำคัญบนชายฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียนของอียิปต์ในยุคนั้นอเล็กซานเดรียเป็นเมืองท่าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกโบราณเป็นศูนย์กลางการค้าที่เชื่อมต่อระหว่างอินเดียและอาระเบียภายในเมืองประกอบไปด้วยประชากรที่หลากหลายทั้งชาวกรีกผู้ปกครองชาวอียิปต์พื้นเมืองและชุมชนชาวยิวที่อยู่ร่วมกันภายใต้การปกครองของราชวงศ์ทอเลมีจุดกำเนิดของความขัดแย้งครั้งใหญ่ในราชวงศ์ทอเลมีเกิดขึ้นเมื่อกษัตริย์ทอเลมีที่5สิ้นพระชนในปี180ก่อนคริสตกาลพระราชโอรสองค์โตทอเลมีที่6ได้ขึ้นครองราชย์ขณะยังทรงพระเยาว์และต่อมาได้อภิเษกสมรสกับพระคณิษฐาหรือพี่สาวซึ่งก็คือคลีโอพัตราที่2ตามธรรมเนียมราชวงศ์ที่ต้องการรักษาความบริสุทธิ์ของสายเลือดแต่ความสงบสุขกลับไม่ยืนยาวเมื่อพระอนุชาหรือน้องชายทอเลมีที่8หรือฟิสคอนเริ่มแสดงความทะเยอทะยานในการขึ้นครองราชย์ประกอบกับในช่วงเวลานั้นอียิปต์กำลังเผชิญกับภัยคุกคามจากอาณาจักรเซลูซิสทำให้อำนาจของทอเลมีที่6สั่นคลอนจนประชากรชาวอเล็กซานเดรียบางส่วนหันไปสนับสนุนฟิสคอนแทนสถานการณ์ยิ่งทวีความร้อนแรงขึ้นเมื่อฟิสคอนประกาศตนเป็นกษัตริย์ด้วยทำให้อียิปต์มีกษัตริย์2พระองค์ในเวลาเดียวกันพระนางคลีโอพัตราที่2ทรงพยายามไกล่เกลี่ยความขัดแย้งระหว่างพระเชษฐาและพระอนุชาหรือระหว่างพี่ชายกับน้องชายจนในที่สุดทั้ง3พระองค์นั้นตกลงที่จะปกครองร่วมกันแต่การประนีประนอมครั้งนี้กลับกลายเป็นเพียงการพักรบชั่วคราวก่อนที่สงครามกลางเมืองครั้งใหญ่จะปะทุขึ้น 2. การแย่งชิงอำนาจระหว่างพี่น้องการปกครองร่วมกันของ3พี่น้องดำเนินไปได้เพียงไม่นานก่อนที่ฟิสคอนจะฉวยโอกาสในช่วงที่ทอเลมีที่6เสด็จออกไปปราบกบฏนอกเมืองทำการรัฐประหารและขับไล่พระเชษฐาออกจากราชบัลลังก์จากนั้นฟิสคอนก็ปกครองเมืองด้วยความโหดร้ายมีบันทึกเล่าว่าพระองค์เคยสั่งให้ล้อมกลุ่มชาวยิวที่กบฏด้วยช้างและสั่งให้ช้างเหยียบพวกเขาจนตายต่อหน้าสาธารณชนเป็นการแสดงอำนาจและสร้างความหวาดกลัวให้ผู้ที่คิดจะท้าทายพระองค์พระนางคลีโอพัตราที่2ทรงถูกบีบให้ต้องอภิเษกกับฟิสคอนที่เป็นน้องชายแท้ๆของพระองค์เพื่อรักษาตำแหน่งราชินีแม้พระนางจะทรงรังเกียจในพฤติกรรมอันโหดร้ายของฟิสคอนก็ตามอย่างไรก็ตามโรมซึ่งในขณะนั้นกำลังผงาดขึ้นเป็นมหาอำนาจใหม่ของเมดิเตอร์เรเนียนไม่เห็นด้วยกับการกระทำของฟิสคอนจึงส่งทูตมาไกล่เกลี่ยจนทำให้โทเลมีที่6ได้กลับคืนสู่ราชบัลลังก์ส่วนฟิสคอนถูกส่งไปปกครองเมืองไซรีนซึ่งเป็นอาณานิคมของอียิปต์ทางตะวันตกความสงบกลับคืนมาอีกครั้งโทเลมีที่6และพระนางคลีโอพัตราที่2ทรงมีพระโอรสด้วยกันพระองค์หนึ่งนามว่าโทเลมีนีออสฟิโลพาเตอร์แต่โชคร้ายที่ในปี145ก่อนคริสตกาลทอเลมีที่6ทรงพลัดตกจากหลังม้าในระหว่างการรบกับอาณาจักรเซลูซิสและสิ้นพระชนเปิดโอกาสให้ฟิสคอนกลับมาชิงราชบัลลังก์อีกครั้ง 3. โศกนาฏกรรมการสังหารรัชทายาทการกลับมาของฟิสคอนครั้งนี้นำมาซึ่งโศกนาฏกรรมอันน่าสะเทือนใจหลังจากที่พระองค์ทรงบีบบังคับให้พระนางคลีโอพัตราที่2อภิเษกด้วยเป็นครั้งที่2ฟิสคอนก็ทรงสั่งประหารโทเลมีนีออสฟิโลพาเตอร์รัชทายาทหนุ่มซึ่งเป็นพระโอรสของพระนางกับโทเลมีที่6เพื่อกำจัดคู่แข่งที่อาจท้าชิงราชบัลลังก์ต่อมาฟิสคอนยังทรงอภิเษกกับพระธิดาของพระนางคลีโอพัตราที่2คือคลีโอพัตราที่3ทำให้นางต้องทนทุกข์กับการที่พระสวามีทรงร่วมอภิเษกกับพระธิดาของพระนางเองและเมื่อพระนางให้กำเนิดพระโอรสนามว่าเมมไฟติสกับฟิสคอนสถานการณ์ก็ยิ่งซับซ้อนขึ้นไปอีก
ในปี 132 ก่อนคริสตกาลพระนางคลีโอพัตราที่2ทรงนำประชาชนลุกฮือต่อต้านฟิสคอนจนพระองค์ต้องหนีไปยังเกาะไซปรัสพร้อมกับคลีโอพัตราที่3แต่ฟิสคอนก็ทรงแก้แค้นด้วยการล่อลวงเรียกให้เมมไฟติสไปหาจากนั้นก็ทรงสั่งประหารและตัดพระเศียรพระหัตถ์และพระบาทของพระโอรสและส่งชิ้นส่วนพระศพกลับไปให้พระนางคลีโอพัตราที่2ในวันคล้ายวันประสูติของพระนางนับเป็นการกระทำอันโหดเหี้ยมที่แสดงให้เห็นถึงความป่าเถื่อนในการแย่งชิงอำนาจของราชวงศ์ทอเลมี 4. ผลกระทบต่อประเทศและประชาชนการสังหารเมมไฟติสเป็นชนวนให้เกิดสงครามกลางเมืองครั้งใหญ่ระหว่างพระนางคลีโอพัตราที่2กับฟิสคอนและคลีโอพัตราที่3ซึ่งความขัดแย้งนี้แบ่งอียิปต์ออกเป็น2ฝ่ายประชาชนต้องเลือกข้างระหว่างราชินีผู้ทรงเป็นที่รักกับกษัตริย์ผู้โหดร้ายสงครามดำเนินไปอย่างยืดเยื้อนานถึง8 ปีโดยไม่มีฝ่ายใดสามารถเอาชนะได้อย่างเด็ดขาดเศรษฐกิจของอียิปต์ได้รับความเสียหายอย่างหนักการค้าขายที่เคยรุ่งเรืองในเมืองท่าอเล็กซานเดรียต้องหยุดชะงักการจลาจลและความไม่สงบปะทุขึ้นทั่วประเทศในที่สุดทั้งสองฝ่ายตระหนักว่าการสู้รบที่ยืดเยื้อไม่เป็นผลดีต่อใครจึงตกลงประนีประนอมกันในปี 124 ก่อนคริสตกาลพระนางคลีโอพัตราที่2ทรงมีบทบาทสำคัญในการร่างพระราชกฤษฎีกานิรโทษกรรมในปี 118 ก่อนคริสตกาลเพื่อลบล้างความผิดทั้งปวงที่เกิดขึ้นในช่วงสงครามกลางเมืองและเปิดโอกาสให้ประชาชนทุกฝ่ายมีส่วนร่วมในการฟื้นฟูประเทศ 5. การปรองดองและการฟื้นฟูประเทศพระราชกฤษฎีกานิรโทษกรรมนับเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ช่วยให้อียิปต์กลับมาสู่ความสงบอีกครั้งในภาพสลักที่วิหารเอ็ดฟูฟิสคอนทรงปรากฏในฐานะฟาโรห์ผู้ยิ่งใหญ่สวมมงกุฎแห่งอียิปต์เหนือและใต้โดยมีเทพีวัดเจตและเนกเบตประทานความเป็นกษัตริย์ให้ขณะที่ภาพสลักที่วิหารคอมออมโบในตอนใต้ของอียิปต์ก็แสดงให้เห็นถึงภาพของฟิสคอนพระนางคลีโอพัตราที่2และพระนางคลีโอพัตราที่3ทรงยืนเคียงข้างกันในพิธีถวายเครื่องบูชาแด่เทพฮอรัสเป็นสัญลักษณ์แห่งการคืนดีของราชวงศ์แต่ความเป็นจริงแล้วความสัมพันธ์ระหว่างทั้ง3พระองค์ยังคงตึงเครียดอย่างไรก็ตามการประนีประนอมครั้งนี้ช่วยให้อียิปต์ฟื้นตัวจากภาวะสงครามเศรษฐกิจเริ่มกลับมาคึกคักและประชาชนสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติ2 ปีหลังจากพระราชกฤษฎีกานิรโทษกรรมฟิสคอนสิ้นพระชนม์ด้วยพระอาการประชวรตามมาด้วยการสิ้นพระชนม์ของพระนางคลีโอพัตราที่2ไม่นานหลังจากนั้นการจากไปของทั้งสองพระองค์นั้นเปิดทางให้พระนางคลีโอพัตราที่3ขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์องค์เดียวของอียิปต์ในปี 2001 นักวรรณคดีได้ค้นพบซากเมืองโบราณทอนิสเฮราคลีออนใต้ทะเลห่างจากชายฝั่งอียิปต์7 กิโลเมตรที่นั่นพวกเขาได้พบรูปปั้นหินแกรนิตสีดำของสตรีผู้สวมชุดเทพีไอซิสซึ่งต่อมาพิสูจน์ได้ว่าเป็นรูปปั้นของพระนางคลีโอพัตราที่3ถือเป็นหลักฐานที่ยืนยันความสำคัญของพระนางได้เป็นอย่างดีไม่แน่ครับว่าเรื่องราวความขัดแย้งระหว่างพี่น้องและราชวงศ์และการคลี่คลายปัญหาทั้งหมดอาจจะกลายเป็นแบบอย่างของการใช้การทูตและการประนีประนอมในการแก้ไขความขัดแย้งทางการเมืองซึ่งยังคงมีความสำคัญมาจนถึงปัจจุบันก็เป็นได้ครับ